กระทะหรือกล้องอายุอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรกระทะหรือเปล่าก ระทะหรือเปล่าใช่หรือเปล่า กระทะน่าไม่ใช่นะ ฮะ กระทะหรือเปล่าอ่ะ กระทะหรือเปล่าอ่ะ เราไปเรียนมา3 วัน กระทะหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วไฟฟ้ามือก่อน อ่ะมือก่อนมือก่อนแล้วไง กองทีหลัง อ่ะสายฟ้าข้างหลังคืออะไรอ่ะตรงนี้คืออะไร มังกร ต้องหัวนะอ้าปากหน่อยอ้าปากรับเงินอ้าปากรับเงินหน่อยเรื่องอะไรตึ้งนู้นฟองแดงอีกซองนึงตึ้งโอ้โหแอนเข้ามาเลยเดี๋ยวแป๊บนึง พี่กล้องหน่อยตึ้ง ขอบคุณครับด้วย ยกมือไหว้อ้าปากรับยังไง ก็พอแล้วเอาไหนคะได้เลยคะใส่ในนี้ใช่ไหมคะอาใส่ซองรับไปเลยคนนี้ก่อนเลยค่ะขอบคุณค่ะ ตึ้ง